ทีเจสวัสดีครับตอนนี้ที่ไหนมีคนหล่อที่นั่นก็ต้องมีราชาหล่อครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ลงรีสอร์ทบุญญาเกาะช้างที่อะไรนะ ไก่แม่ ไก่แม่นะครับ นั่นแหละพี่ก็ไม่อยากจะพูดมากครับ ก็ที่สระน้ำเล่นฟรีมีกล้องวงจรปิดดีครบทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวกันขโมยแถมห้องคืนละ800เองครับท่านผู้ชมโคตรหรูอย่างกับโรงแรมอ่ะก็แบ มี บ ส่วนของโรงแรมด้วยนี่ แต่สิ่งที่แต่ไม่ต้องมาสนใจห้องครับ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเล่นน้ำฟรีครับผม น้ำสี มีทั้งสระเด็ก